สวัสดีค่ะกฤษณานะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าไวรัสอู่ฮั่นหรือว่าโควิด -19 นะคะก็ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูหน้าตาของเจ้าไวรัสตัวนี้ว่ามันมีหน้าตายังไงและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าไวรัสโควิด -19 นะคะไวรัสตัวนี้มันเริ่มต้นถือกำเนิดมาจากค้างคาวแล้วหลังจากนั้นมันก็กลายพันธุ์และไปทำให้เกิดโรคในตัวลิ้นแล้วพอตัวลิ้นเนี่ยถูกคนเอามากินทำให้เจ้าไวรัสตัวนี้มันก็เลยกลายพันธุ์อีกทีหนึ่งทำให้ไปเกิดโรคในคนนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยมันมีชื่อว่า Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 หรือว่า SARS-CoV-2 ที่มันได้ชื่อนี้ก็เพราะว่ามันมีรหัสพันธุกรรมเนี่ยคล้ายกับซาร์ที่ระบาดในปี 2547 ไวรัสอู่ฮั่นที่มันได้ชื่อนี้เพราะว่ามันเกิดระบาดที่แรกที่ประเทศจีนที่มณฑลหูเป่ยที่เมืองอู่ฮั่นนะคะก็มันเริ่มต้นระบาดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหลังจากนั้นมันก็ข้ามมาระบาดที่แถบเอเชียแล้วก็ลุกลามไปเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ครอบคลุมไปเกือบทั่วโลกแล้วนะคะก็ที่ระบาดหนักอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในโซนประเทศยุโรปซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ประกาศให้เจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นแพนเดมิกเมื่อวันที่11มีนาคมปีนี้นะคะก็คือมันระบาดไปทั่วโลกโคโรนาไวรัสตัวนี้มันก็คือสายพันธุ์หนึ่งของเจ้าไข้หวัดใหญ่นั่นแหละแต่ว่าที่มันอันตรายมากกว่าไข้หวัดใหญ่ธรรมดาก็เพราะว่ามันมีอัตราการตายที่สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีอัตราการตายประมาณ 0.1% เท่านั้นแต่ว่าโควิด -19 เนี่ยมีถึง 3% และอีกอันนึงที่ทำให้มันอันตรายกว่าไข้หวัดใหญ่ก็คือมันมีการแพร่กระจายได้เร็วกว่าในคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นี่นะคะมากกว่า 80% เนี่ยจะมีอาการน้อยหรือว่าไม่มีอาการเลยและอาการที่จะเกิดก็คือมีไข้ไอแห้งๆเจ็บคอหายใจเหนื่อยแต่ว่าในคนที่มีอาการหนักหรือว่ามีอาการมากเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องปอดบวมแล้วถ้าปอดมันถูกทำลายไปมากเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าอาการหายใจลำบากเฉียบพลันภาวะนี้มันจะมีน้ำที่ปอดมันสร้างขึ้นมามันทำให้ไปเคลือบไอตัวเซลล์ที่มันจะใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนทำให้ก๊าซออกซิเจนเนี่ยในร่างกายลดลงแล้วถ้าเกิดภาวะนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเซปติกช็อกตามมาพอเกิดภาวะนี้ปุ๊บร่างกายเราก็จะมีความดันโลหิตต่ำพอความดันโลหิตต่ำมันจะทำให้ออกซิเจนที่ส่งไปเลี้ยงตามอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยไม่เพียงพอมันก็อาจจะทำให้อวัยวะภายในล้มเหลวแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยคนนั้นตายได้นะคะคนที่เสี่ยงต่อการตายจากการติดเชื้อโควิด -19 นี่ก็คือในผู้ป่วยสูงอายุที่อายุมากกว่า60ปีขึ้นไปนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มอัตราการตายในคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นี่ก็คือคนที่มีโรคหัวใจนะคะคนที่มีระบบทางเดินหายใจอักเสบเรื้อรังหรือว่าเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังอันต่อไปก็คือคนที่มีเบาหวานนะคะหรือว่ามีความดันโลหิตสูงหรือว่าในคนที่เป็นมะเร็งเราจะเห็นว่าผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยเขาจะมีไม่โรคใดโรคหนึ่งก็หลายๆโรคทำให้อัตราการตายในผู้ป่วยสูงอายุนั้นมากขึ้นไวรัสเนี่ยมันติดต่อได้ง่ายมากเลยเมื่อคนมีเชื้อไอหรือจามเนี่ยมันจะทำให้ไวรัสในน้ำลายเนี่ยไปติดต่อกับคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าคนที่สัมผัสกับน้ำลายของเขานะคะระยะฟักตัวของโควิด -19 เนี่ยก็จะประมาณ 2-14 วันวิธีการตรวจสอบเชื้อเนี่ยก็มี 2-3 วิธีที่เขาใช้กันอยู่ในตอนนี้วิธีแรกก็คือตรวจเลือดนะคะเขาก็จะตรวจหาดูพวกเม็ดเลือดขาวของลิมโฟไซต์อันที่2ก็คือการตรวจสอบหาพันธุกรรมของไวรัสอันที่3ก็คือตรวจ CT นะคะ CT ของหน้าอกคือจะดู CT ของปอดว่าในปอดเนี่ยมันมีปอดบวมจากไวรัสหรือเปล่า
การป้องกันโคโรนาไวรัสเนี่ยก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆการล้างมือเนี่ยต้องใช้สบู่ล้างทุกครั้งนะคะแล้วก็อย่างน้อยเวลาล้างมือเนี่ยต้องประมาณ20วินาทีแล้วถ้าคุณใช้แอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อเนี่ยคุณจะต้องรอให้แอลกอฮอล์นั้นแห้งซะก่อนมันถึงจะมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อนะคะต่อไปก็คือการใช้กระดาษทิชชู่เมื่อไอหรือจามนะคะสุดท้ายนี่คือสำคัญมากเลยให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะ T-zone ก็คือช่วงตาจมูกปากเพราะตรงนี้มันจะมีเยื่อบุที่ไวรัสมันสามารถเข้าไปในร่างกายได้นั่นก็เป็นทั้งหมดของไวรัสที่อยากจะพูดในวันนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณค่ะ